นะซีฮัตก็คือการที่เรานั้นตักเตือนการที่เราบอกผู้อื่นเพื่อต้องการให้ความดีนั้นเกิดขึ้นแก่ผู้อื่นนั่นเรียกว่านะซีฮัตอิรอดะตุลค็อยรลิลค็อยรกล่าวอัลลอฮฺ تعالى telah berfirman oleh Allah Taala Allah Taala ได้ทรงตรัสว่าอันนี้อยู่ในซูเราะตุลฮุญเราะห์อายะที่10อินนัมัลมุอ์มินูนอิควะตุนHoyo segala orang yang mukmin ituแท้ที่จริงแล้วบรรดาคนมุมินนั้นอิควะตุนialah saudaraอิควะตุนอย่าเหมาะจากคำว่าอาคินบรรดาคนมุมินนั้นเป็นพี่น้องกันเมื่อเป็นพี่น้องเราจะต้องมีความรักเราจะต้องมีความเอ็นดูซึ่งกันและกันเรานั้นจะต้องมีการนาซีฮัตซึ่งกันและกันเราทำได้เราก็ต้องมีความรักที่จะให้พี่น้องของเรานั้นได้ทำความดีที่เรานั้นได้กระทำเพราะในความเป็นพี่น้องเราต้องมีความเป็นห่วงตรงนั้นคนมุมินต้องเป็นห่วงกับคนมุมินเพราะคนมุมินนั้นเป็นพี่น้องกันอัลเลาะห์ตะอาลาบอกพี่น้องตัวนี้คือพี่น้องร่วมศาสนาพี่น้องร่วมศาสนาwa qala ta'ala dan telah berfirman la ya Allah Ta'alaและอัลเลาะห์ตะอาลาได้ทรงตรัสว่าikhbaran ay hala kaunillah เนี่ยอัลเลาะห์ตะอาลากล่าวเนี่ยในสภาพการที่อัลเลาะห์ตะอาลาอิคบาร์เป็นการบอกเราอันนูฮินay an qauli nuhin daripada perkataan Nabi Nuh alaihi salam อัลเลาะห์ตะอาลานำคำพูดของนบีนูห์เนี่ยมาบอกเล่าให้แก่พวกเราฟังว่าครั้งหนึ่งนั้นนบีนูห์นั้นได้กล่าวแก่อุมัตของแกว่าอันซอฮุละกุมdan telah aku nasihat lakum bagi kamu และฉันนั้นได้ทำการตักเตือนแก่สู่เจ้านบีนูห์ได้ทำการตักเตือนแก่อุมัตของแกใช้เวลาทุ่มเทในการตักเตือนเรียกร้องมนุษย์ไปสู่อัลเลาะห์ตะอาลาถึง950ปีเวลาที่ท่านนบีนูห์ทุ่มเทแก่อุมัตแต่ว่าอุมัตที่ตามท่านนบีนูห์เนี่ยบางเวทบอกว่ามีแค่80กว่าคนเท่านั้นเองคนที่เชื่อฟังต่อท่านนบีนูห์แต่นบีนูห์นั้นทุ่มเทใช้เวลาในการนาซีฮะห์ในการตักเตือนอุมัตทั้งในตอนเช้าและในตอนกลางคืนยามเช้าและยามกลางคืนไลลาวะนะฮารอทั้งกลางวันและกลางคืนนบีนูห์ออกไปเรียกร้องมนุษย์ให้รู้จักอัลเลาะห์ตะอาลาแต่สุดท้ายแล้วผลที่ได้รับก็คือว่าการดื้อดึงของอุมัตของท่านสุดท้ายแล้วแกก็ขอดุอาจากอัลเลาะห์ตะอาลาว่าหมดความพยายามแล้วกับอุมัตของแกยอมแพ้แล้วสู้ไม่ได้แล้วสุดท้ายแล้วก็อัลเลาะห์ตะอาลาลงอาซาบลงมาทำลายกลุ่มชนของท่านนบีนูห์ด้วยการที่อัลเลาะห์ตะอาลาให้น้ำท่วมโลกคนที่ปลอดภัยคือคนที่อีหม่านต่อนบีนูห์แม้กระทั่งภรรยาของนบีนูห์ลูกของนบีนูห์ไม่อีหม่านต่อนบีนูห์ก็ได้รับความหายนะเหมือนกันนบีนูห์นี่ก็เป็นยุคแรกๆเป็นยุคแรกๆยุคแรกๆยุคต้นๆเลยว่าอันฮูดินatauที่อันนูฮินไอวะกาลาตะอาลาอิคบารันอันฮูดินไออันกอลิฮูดินและอัลเลาะห์ตะอาลานั้นได้ทรงตรัสเอาไว้ในสภาพการที่อัลเลาะห์ตะอาลานั้นบอกเล่ากับคำพูดของนบีฮูดอันกอลิฮูดินนบีฮูดนี่ก็อยู่หลังจากนบีนูห์ประมาณ100ปี100ปีประมาณนั้นนบีฮูดได้กล่าวแก่อุมัตของท่านว่าอานะละกุมนาซิฮุนอามีนdan benar aku ituละกุมบากิกามูและสนับฉันเนี่ยสนับฉันแล้วแก่สู่เจ้าเนี่ยนาซิฮุนไอนาซิฮุนละกุมฉันนั้นคือผู้ที่ให้การตักเตือนแก่สู่เจ้าอามีนุนlagi pula aku itu aminun yang percayai เป็นผู้ที่ไว้ใจเป็นผู้ที่ไว้เนื้อเชื่อใจเป็นผู้ที่ไว้เนื้อเชื่อใจเป็นผู้ที่เชื่อถือได้หมายความว่าไม่นำสิ่งที่โกหกมาบอกกับสุเจ้าหรอกสิ่งที่นำมาบอกนั้นล้วนแล้วแต่เป็นคำพูดที่มาจากอัลเลาะห์ตะอาลาเป็นบทบัญญัติที่มาจากอัลเลาะห์ตะอาลาฉันนั้นคือผู้ที่ให้การตักเตือนที่อามีนที่มีอามานะห์มีความไว้เนื้อเชื่อใจwa ammal ahadisu dan adapun bermerasakan hadis-hadis ai fi hadzal bab
และอันหนึ่งสำหรับบรรดาหะดีษนะที่ว่าท่านนบีได้พูดเอาไว้ความหมายที่มันเกี่ยวพันกับบทเนี้ยก็คือบทของการนัสซีฮัตเนี่ยนะไอกาซีรอตุนวะมะลูมะตุนมีอยู่มากมายแล้วก็เป็นที่มะลูมด้วยฟัลอาวะลุไอฟัลหะดีซุนอาวะลุ maka beberapa hadis yang pertama ดังนั้นสำหรับหะดีษที่1ของบทเนี้ยก็คือมารวียนอันอบีรุกอยะห์ตามีมอิบนุเอาซินอัดดารีก็คือหะดีษที่ถูกรายงานมาจากท่านอบีรุกอยะห์อบีรุกอยะห์ก็คือตามีมก็คือท่านตามีมบินเอาส์ตามีมบินเอาส์อัดดารีรอฎิยัลลอฮุอันฮุอันนันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านตามีมได้กล่าวว่าแท้ที่จริงแล้วท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยกล่าว bersabda la ya nabiได้กล่าวว่าอัดดีนุนนาซีฮะอัดดีนุนนาซีฮะbermakna agama itu an-nasihat ialah nasihat Nabi บอกว่าศาสนานั้นก็คือการตักเตือนศาสนานั้นก็คือการตักเตือนใครบอกว่าไอ้ฮิยะอันนาซีฮะอิมานุดดีนเลยการตักเตือนเนี่ยมันเป็นเสาของศาสนาเลยหมายความว่าศาสนาจะอยู่ได้นั่นคือต้องมีการตักเตือนเหมือนอย่างกับบ้านจะอยู่ได้ต้องมีเสาแสดงว่าการตักเตือนเป็นส่วนที่สำคัญของศาสนาเหมือนอย่างกับเสามีความสำคัญกับบ้านฉันใดก็ฉะนั้นการนาซีฮะห์นี้ก็มีความสำคัญกับศาสนาเราถ้ามีการตักเตือนซึ่งกันและกันเนี่ยมันก็ไปไม่ได้อยู่ไม่รอดเพราะว่ามนุษย์เรามันมีหลงมีลืมมันมีหลงมันมีลืมแล้วก็อีหม่านมันมีขึ้นมีลงในยามที่ว่าเรามีอีหม่านที่เข้มแข็งก็ไม่จำเป็นไปยังการตักเตือนสักเท่าไหร่แต่ในยามที่เราอีหม่านอ่อนเนี่ยบางทีถ้าหากว่าไม่มีคนตักเตือนแก่เราเนี่ยบางทีเรามันก็จะยาวไปในความเผลอเลยนั่นแหละแต่ถ้ามีคนอื่นเตือนขึ้นมาเราก็อาจจะนึกได้เพราะเรามันก็อดีตคนเรียนเหมือนกันอดีตคนเรียนเหมือนกันรู้อดีตลูกตะปูเหมือนกันรู้อดีตคนเข่งในเรื่องศาสนาเหมือนกันแต่มาวันนี้เดียวกับความที่ว่าคุกคีอยู่กับดุนยาจงกระทั่งว่าดุนยามันพาเข้าป่าไปว่าไปทีนี้เมื่อใดที่มีคนมาตักเตือนปุ๊บก็อาจจะเป็นอัสบาบให้เราได้คิดได้แล้วก็กลับมาสู่การอิบาดะห์ต่ออัลเลาะห์ตะอาลาฉะนั้นการนาซีฮะห์นั่นคือเป็นสิ่งที่ว่าจะทิ้งกันจะทิ้งไม่ได้จะทิ้งไม่ได้จะต้องตักเตือนกันอยู่ตลอดเวลาเหมือนกับหะดีษนบีบอกว่าในช่วงเวลาที่ฟิตนะห์มันเยอะๆฟิตนะห์มันเกิดขึ้นอย่างมากมายในยุคอาคิรซะมานเนี่ยช่วงเช้ามนุษย์นั้นอีหม่านต่ออัลเลาะห์ตะอาลาแต่ช่วงบ่ายเขาก็เป็นกาเฟรแล้วหรือบางทีช่วงบ่ายอีหม่านช่วงเช้าก็กาเฟรแล้วฉะนั้นสิ่งที่จะยับยั้งสิ่งเหล่านี้ได้ก็คือการตักเตือนนะการตักเตือนการบอกว่ากล่าวกันแต่คนสมัยนี้ก็ไม่ค่อยจะฟังหล่ะพอเขาเตือนก็โมโหล่ะโกรธล่ะมันก็พูดยากหาว่ามึงดีแล้วมาว่ากูมึงพลาดแล้วมึงได้ขึ้นสวรรค์แล้วมาเตือนกูลูกมึงดีแล้วมาเตือนลูกกูไปพนันแล้วไปพนันแล้วคนสมัยนี้มันเตือนกันไม่ได้แล้วเขาหวังดีกับเราเขาหวังดีกับเราแต่เราไม่เห็นความหวังดีนะเรากลับมองว่ามันต่ำตาแบบนี้เป็นขนาดเขาเตือนเราเพราะเขารักเราเขาเอ็นดูเราแต่คนสมัยนี้ไม่รับการตักเตือนเพราะไปมองถึงตัวผู้พูดนั่นแหละไปมองถึงตัวผู้พูดเตือนตัวผู้เตือนเวลามีคนมาเตือนเราปุ๊บก็จะหันไปดูแล้วมันมีอะไรมั่งความบกพร่องของมันทันทีเลยละปุ๊บเลยเรดาร์จ้องไปหาเลยขยายความชั่วของคนนี้ขึ้นมามันว่าเราเดียวปุ๊บมึงอย่างไรมั่งไปแล้วนั่นใช่ตันภาพไปแล้วแทนที่จะอัลฮัมดุลิลละห์ขอบคุณไฮเบียมังเอาที่บัตรอุตสาห์เตือนแล้วมามันก็บ่มายังมันตะคบสิมาว่ากูล่ะมันก็บ่แหละว่าบ่คุ้มบ่ซื้อมาไปมันนั่นล่ะไปนั้นไปคนสมัยนี้ตัวอย่างbaik เพราะว่าเราไม่เดินตามฝ่ายด้วยนะฝ่ายด้วยบอกอะไรนะอุนซุรอิลันมากอนลาตันซุรอิลามังกอละอุนซุรอิลันมากอนท่านจงมองไปยังคำพูดเขาเตือนอะไรเราเขาบอกอะไรเราให้เรามองตัวคำพูดนั่นแหละลาตันซุรอิลันมากอนลาตันซุรอิลามังกอละแต่ท่านอย่ามองไปยังตัวผู้พูดเพราะบางทีตัวผู้บอกเป็นเด็กบางทีหรือบางทีตัวผู้บอกเขากับเรานี่เราประเสริฐกว่าเขาเราอาลิมกว่าเขาตามอาดัดว่าเราอาลิมกว่าเขาเราเรียนนานกว่าเขาแต่คนที่มาเตือนเราเบอร์เด็กหรอกแต่ถ้าเรามองไปยังตัวผู้พูดเราก็จะไม่ได้รับ
อะไรว่าเราก็จะไม่ได้รับความดีของการตักเตือนเราจะได้รับพิจารณาของการตักเตือนแต่ถ้าเรามองไปยังสิ่งที่เขาพูดสิ่งที่เขาบอกเราก็จะได้รับความดีจากการตักเตือนของเขา Baik, kunna telah kami berkata, ai ma'syarus sahabat, พวกเราบรรดาสมบัติที่อยู่ในตอนที่นบีบอกว่าอัดดีนุนนาซีฮะนบีบอกศาสนาคือการตักเตือนเมื่อนบีพูดจบปุ๊บบรรดาสมบัติที่อยู่ตอนนั้นก็บอกว่าkunna telah kami berkata พวกเราได้กล่าวว่าliman kerana siapa ya Rasulullah liman yakni an-nasihatu liman การนasihatนั้นนasihatเพื่อใครnasihat ไปหาใครliman liman nasihat เพื่อใครqala telah bersabda la ya Nabiก็กล่าวตอบว่า lillah ai an-nasihatu lillah การนasihat นั้นคือ nasihat เพื่ออัลเลาะห์ตะอาลาnasihat เพื่ออัลเลาะห์หวังผลบุญจากอัลเลาะห์ไม่ได้หวังการตอบแทนจากผู้ที่เรา nasihat แล้วการ nasihat ตอนนี้คือ lillah คือ nasihat ให้เขาไปรู้จักอัลเลาะห์ตะอาลาเรียกร้องมนุษย์ไปสู่การรู้จักอัลเลาะห์ตะอาลาแต่เราก็สมัยนี้ก็ผิดเนียดเหมือนกันล่ะเรียกร้องมนุษย์ไปสู่การรู้จักตัวเราล่ะอยากที่จะให้เขารู้จักเราลงเฟซมันทำไมสอนหนังสือลงเฟซหน่อยเดี๋ยวเขาไม่รู้จักว่าตัวครูบอบอามีนอยู่ที่ไหนหมู่บ้านอะไรก็เลยลงเฟซสักหน่อยเขาจะได้รู้จักแสดงว่าอันนี้คือไม่ได้เรียกร้องมนุษย์ไปสู่อัลเลาะห์นะเรียกร้องมนุษย์ไปสู่การรู้จักตัวเราบางคนมีของดีอะไรก็พามาออกหมดพามาโชว์หมดได้รับอิจฉาไอ้นี่พามาขายหมดกลัวคนไม่รู้จักนี่เขาเรียกว่าเรียกร้องมนุษย์ไปสู่การรู้จักเรามีสนัดนะเอาไหมสนัดเรามีสนัดนะนี่สนัดถึงนบีเลยนี่สนใจเปล่าโฆษณาหน่อยแสดงว่าเรียกร้องมนุษย์ไปสู่การรู้จักเราแล้วไม่ใช่รู้จักอัลเลาะห์แต่อันนี้ได้ดีนะเนี่ยได้ดีแบบนั้นอันตรายมากถ้าเนี่ยไม่ดีเนี่ยอัลเลาะห์บัดอันตรายมาก baik wali kitabihi dia lillah ai an-nasihatu lillah ai bil imani bihi lillah ai bil imani bihi ก็คือว่าเรียกร้องมนุษย์ไปสู่การอีหม่านต่ออัลเลาะห์ตะอาลาคำว่าลิลละรู้สึกว่าในนี้มันจะอธิบายเยอะหน่อยนะในมัตตันอัลบะอีนะชะรห์ของมันคำว่าลิลละนี่เยอะลองไปดูได้ในชะรห์ของมัตตันอัลบะอีหรือว่าในหนังสือที่เราผ่านมากับอับีอุรอห์นี่มันอธิบายเยอะมากจะไปดูในชะรห์อธิบายเยอะวะลิกิตาบิฮิไออันนัซีฮะตุลิกิตาบิลละและการนัซีฮะเนี่ยคือเรียกร้องไปสู่การอะไรเรียกร้องไปสู่อัลกุรอานเรียกร้องไปสู่คัมภีร์ของอัลเลาะห์ตะอาลาท่านได้บอกว่ากอลันอุลามะอันนัซีฮะตุละฮูลิกิตาบิฮินะสำหรับการนัซีฮะการเรียกร้องมนุษย์ไปสู่คัมภีร์ของอัลเลาะห์ตะอาลานี่ก็คืออันอีมานุบิอันนะฮูอันนันกุรอานหรือว่าอันนะฮูอันนะกิตาบะฮูเนี่ยกิตาบุลลอฮ์ก็คือการที่เรานั้นต้องอีหม่านต่อคัมภีร์ของอัลเลาะห์ตะอาลาว่าแท้ที่จริงแล้วอัลกุรอานนั้นคือเป็นกิตาบุลลอฮ์เป็นคัมภีร์ที่มาจากอัลเลาะห์ตะอาลาไม่ใช่มาจากการคิดหรือว่าการเขียนของท่านนบีหรือว่าการอุตริของท่านนบีไม่ใช่เพราะนบีเป็นคนอุมมีเหมือนบางพวกยะฮูดีมันกล่าวหาว่ากุรอานคือมาจากนิทานปารัมปรามั่งนิทานคนสมัยก่อนมั่งมาจากการคิดของมุฮัมมัดมันอยากดังมันก็เลยตั้งศาสนาขึ้นมามันก็เลยเขียนขึ้นมาอัลเลาะห์ตะอาลาก็เลยตอบโต้ด้วยการที่ว่าให้ท่านนบีของเราคือเป็นอุมมีไปเขียนไม่ได้อ่านไม่ออกจะได้ปลอดพ้นจากการกล่าวหาตรงนี้ตรงว่ามันมีความดีอยู่เราดูว่าเหลือถึงอัลเลาะห์ตะอาลาแต่งตั้งนบีเป็นนบีแต่นบีอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้แล้วมันจะมีความดีอะไรวะเอาคนเขียนไม่ได้อ่านไม่ออกมาสอนคนที่เขียนได้อ่านออกมันมีความดีอยู่ความดีก็คือว่าคนกาเฟรพวกยะฮูดีจะได้ไม่กล่าวหาว่ากุรอานมาจากนบีคิดเองเขียนเองใช่ไหมพอเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเอาคนที่เก่งๆคนที่อ่านออกเขียนได้มาเป็นนบีมันก็จะอ้างได้ว่าโอ้บุมันเรียนเก่งพอเรียนเก่งถึงจะเขียนหนังสือเองกันเป็นแบบนั้นวะตันซีลุฮูตันซีลุลลอฮ์แล้วก็อะไรกิตาบคัมภีร์เนี่ยเป็นสิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาประทานลงมาเป็นสิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาประทานลงมาลายุชบิฮุชัยอันมินกะลามินคอนกี
คัมภีร์อัลกุรอานเนี่ยไม่เหมือนกับสิ่งหนึ่งสิ่งใดจากคำพูดของมักลุกกุรอานไม่มีส่วนหนึ่งส่วนใดอายะหนึ่งอายะที่จะเป็นเหมือนกับคำพูดของมักลุกแล้วก็วะลายุกอดดิรุอะลัยฮิอะฮัดุนมินฮุมแล้วก็ไม่มีใครสักคนหนึ่งจากมักลุกที่จะมีความสามารถเขียนหนังสือได้เหมือนกับอัลกุรอานไม่มีแม้กระทั่งพวกยะฮูดีพยายามสุดความสามารถแล้วต้องการจะบิดเบือนอัลกุรอานเขาทำไม่ได้ทำไม่ได้พวกนี้พยายามส่งคนไปเรียนยะฮูดีบางคนจำอัลกุรอานจำอัลกุรอานแต่ที่มันจำคือเป้าหมายมันจะทำลายอัลอิสลามมันเลยส่งพวกมันไปท่องจำอัลกุรอานเพื่อที่จะมาแก้ไขอายะกุรอานความหมายอัลกุรอานแต่สุดท้ายแล้วเขาทำไม่ได้เพราะอัลเลาะห์ตะอาลาบอกไว้แล้วอัลเลาะห์สัญญาแล้วว่าอัลเลาะห์ตะอาลาจะให้การรักษาอัลกุรอานเอาไว้แต่ถ้าคัมภีร์เตารอดคัมภีร์อินจีลนั้นอัลเลาะห์ตะอาลาไม่ได้สัญญาไว้ว่าจะรักษาสุดท้ายแล้วก็โดนเปลี่ยนแปลงคัมภีร์เตารอดคัมภีร์อินจีลพวกยะฮูดีมันเปลี่ยนหลายๆอายะมันเปลี่ยนแต่อัลกุรอานคือเปลี่ยนไม่ได้ baik wali rasulihi dan bagi rasulnya Rasul Allah Taala และอันนัซีฮะตุลิรอซูลีการเรียกร้องตัวเนี้ยการนัซีฮะตตัวเนี้ยการตักเตือนตัวเนี้ยตักเตือนไปยังรอซูลของอัลเลาะห์ตะอาลาข้างในบอกว่าวะนัซีฮะวะลิรอซูลิฮิไอวะนัซีฮะติฮิเรียกร้องไปยังการนัซีฮะของท่านนบีวะนัซีฮะตุฮุมุบตะนาไหมก่อนนะวะนัซีฮะตุฮุdan beberapa nasihat ya Rasulและสำหรับการนัซีฮัตการเรียกร้องไปสู่รอซูลนั่นก็คือดัสดีกูฮูขบัตialah percayaรอซูลก็คือการที่เรานั้นเชื่อรอซูลคำว่าเรียกร้องคำว่าตักเตือนไปยังรอซูลก็คือการที่เรานั้นเชื่อรอซูลนั้นอะลัรริซาลาตีบนการเป็นรอซูลของรอซูลวันอีมานนบีและการอีมานต่อรอซูลเรียกร้องมนุษย์ไปสู่การเชื่อต่อรอซูลเชื่อต่อการเป็นรอซูลของรอซูลหมายความว่ารอซูลนั้นเป็นรอซูลนั้นคือมาจากการแต่งตั้งของอัลเลาะห์ตะอาลาไม่ได้ตั้งตัวเองไม่ได้อ้างตัวเองเป็นรอซูลไม่ใช่แล้วก็วันอีมานนบีแล้วก็เรียกร้องมนุษย์ไปสู่การอีมานศรัทธาต่อนบีbaik wali a'immatin muslimin aiwan nasihatu li a'immatin muslimin และการนasihatนั้นnasihatเรียกร้องมนุษย์ไปสู่การตามกับผู้นำของบรรดาคนมุสลิมนั่นแหละตัวอิหม่ามตัวกอดีตัวจุฬาเรียกร้องมนุษย์ไปสู่การตามให้คนในหมู่บ้านของเราให้คนในครอบครัวของเราเชื่อฟังต่อผู้นำของคนมุสลิมwahia an-nasihatu li a'immatil muslimin ก็คือbi mu'awanatihim ก็คือด้วยการที่เรานั้นจะต้องให้การช่วยเหลือแก่อาอิมมัติลมุสลิมีนนั่นแหละอะลัลฮักกิช่วยเหลือบนสิ่งที่ว่าสัจธรรมสิ่งไหนที่เป็นของฮักเราต้องให้การช่วยเหลือเราต้องให้ความร่วมมือกับผู้นำไม่ใช่ว่าปกปิดซ่อนเร้นไม่ใช่สิ่งไหนที่เป็นของฮักเราต้องพยายามช่วยเหลือเขาแล้วก็ว่าตออาติฮิมแล้วก็จะต้องช่วยเหลือเขาบนการตออัตเชื่อฟังต่อผู้นำว่าอัมริฮิมแล้วก็เชื่อฟังต่อคำสั่งของพวกเขาบิฮิบิลฮักเขาใช้ให้เราทำของฮักเราก็ต้องตามเลยแต่ถ้าหากว่าเขาใช้เราทำมะเสียดอันนั้นก็ไม่ต้องตามลาตออะตะลิมักลูกินฟีมะเสียติลคอลิกไม่มีการตามกับมักลูกในสิ่งที่เป็นมะเสียดในสิ่งที่เป็นบาปต่อผู้ที่สร้างเขาใช้ให้เราทิ้งละหมาดเขาใช้ให้เราอะไรไปกราบไหว้รูปปั้นเราก็ไม่ต้องกราบไหว้ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นพ่อแม่เราเป็นครูเราเป็นอิหมัมเราแต่เขาบอกไอ้บ้าวมึงจงกราบไหว้รูปปั้นตามไม่ได้เพราะว่าเป็นการมะเสียดต่อพระเจ้าแต่ทุกวันนี้เขาให้เราทิ้งการละหมาดวันศุกร์นั้นก็เพราะมันมีอิลลัตมันมีอิลลัตอัลฮุกมุตะดูรุอะไรนะก่อยด้วยอะไรมันจะหมุนไปตามอิลลัตเมื่อมีอิลลัตมันก็จะมีฮุกมออกมาเราถูกคิดไปตามนั้นอัลฮุกมุตะดูรุมะอิลลัตก่อยด้วยอุซูลฟิกไม่เคยได้สอนท่านหนังสือนั้นก็ทำท่าจะลืมวะอามาติฮิมไอวะลิอามาติฮิมไออันนัซีฮะตุลิอามาติฮิม
แล้วก็การนาซีฮัตนั้นนาซีฮัตให้แก่นาซีฮัตไปยังการตามการเชื่อฟังต่อคนส่วนมากหุกุมประกาศอันนี้การตามคนส่วนมากอามาติมุสลิมีนคนส่วนมากเขาอยู่กันอย่างไรเราก็ต้องอยู่แบบนั้นแหละเรียกร้องมนุษย์ไปสู่การตามให้อยู่เป็นญะมาอะห์เลยไม่ใช่ว่าแตกแยกต้องอยู่ให้เหมือนเพื่อนเขาคนส่วนมากเขาเก็บเงินลงขันสุดละ10 บาทเราก็ต้องตามเขาแหละไม่ใช่แหวกแนวอยู่คนเดียวกูไม่ตามใครกูเสียดายเงิน10 บาทไม่ใช่ต้องให้ความร่วมมือสิ่งที่มันเป็นความดีคนส่วนมากเขาอยู่กันอย่างไรเราต้องอยู่แบบนั้นอย่าแตกแถวข้างในบอกว่าอามาติบไอมันอาดาอูลาตินอัมรีผู้ที่อื่นจากอูลาตินอัมรีผู้ที่อื่นจากผู้ที่เป็นผู้ปกครองกิจการงานคนมุสลิมนะครับอามาติบก็คือคนส่วนมากคนทั่วไปในหมู่บ้านแต่บุคคลเหล่านั้นคือเขาไม่จะเป็นผู้นำแต่เขาเป็นคนส่วนมากในหมู่บ้านของเราก็คือเพื่อนบ้านของเราเขาอยู่กันอย่างไรก็เราต้องตามแบบนั้นแหละหุกุมประกาศในหมู่บ้านนั่นแหละหุกุมประกาศในหมู่บ้านแล้วก็วานาซีฮะตุฮุมบิอิรชาดิฮิมลิมาซาลิฮิมฟีดุนยาฮุมวะอุคราฮุมวะอิอานะตุฮุมอะลัยฮิบิลกอลิวัลฟิอลrawahu dalam riwayathu akan diakan hadis muslimun oleh Imam Muslim. Baik. As-sani ay an haditsus sani. An Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu. Hadisที่2ก็คือhadisที่ว่าถูกรายงานมาจากท่าน Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu qala Jabir ได้กล่าวว่า Bay'atu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Telah aku janji taat telah aku janji taat akan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ฉันนั้นได้สัญญาว่าจะตามต่อท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฉันนั้นได้ทำการสัญญาต่อท่านรอซูลได้ทำข้อตกลงต่อท่านรอซูลอะลาอิกอมะติศศอลาติke atas mendirikan sembahyang บนการปฏิบัติการละหมาดพวกเรานั้นได้ทำฉันนั้นได้ทำสัญญาแก่ท่านนบีว่าฉันเนี่ยจะรักษาไว้ซึ่งการละหมาดจะดำรงไว้ซึ่งการละหมาดจะไม่ขาดละหมาดอย่าไปบอกสัญญากับท่านนบีแล้วก็วะอีตาอิซากา dan memberikan zakat atau di iqamatis shalah ai wa ala ita zakat และฉันนั้นได้ทำสัญญาแก่ท่านรอซูลว่าจะจ่ายซากาตเมื่อใดที่ว่าฉันมีทรัพย์สมบัติครบนิซอบครบรอบปีเนี่ยฉันก็จะจ่ายซากาตแล้วก็วันนุสฮีตบไปที่อิกอมัติศศอลาไอวะอัลนุสฮีอันนี้มหันตะจิมบับและเรานั้นได้สัญญาฉันนั้นได้สัญญาต่อนบีบนการนาซีฮัตหมายความว่าฉันนั้นจะให้การตักเตือนผู้อื่นฉันนั้นจะให้การนาซีฮัตลิกุลลิมุสลิมินบางทีเทียบorangมุสลิมให้แก่ทุกคนมุสลิมเลยลิกุลลิมุสลิมินbaik muttafaqun alaih ay hadzal hadits muttafaqun alaih as-salisu ay an haditsus salisu an Anas radhiyallahu anhu anin nabi sallallahu alaihi wasallam qala haditsที่3ก็คือhaditsที่ว่าถูกรายงานมาจากท่านอานัสรอฎิยัลลอฮุอันฮุอานัสรายงานhaditsนี้มาจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวนบีได้กล่าวว่าลายุมินุอะฮัดุกุมฮัตตายุฮิบบะลิอะคีฮิมายุฮิบบุลินัฟซิฮิNabi dah kata wala yu'minu ahadukum tidak akan beriman oleh seseorang daripada kamu. Nabi บอกว่าคนหนึ่งจากสู่เจ้าเนี่ยจะยังไม่ได้อีหม่านคนหนึ่งจากสู่เจ้าเนี่ยยังไม่ได้มีอีหม่านkarena bahwa imanan kamilan akan dua sebagai iman yang sempurna iman ที่สมบูรณ์อีหม่านนะแต่ว่าอีหม่านยังไม่สมบูรณ์คนหนึ่งจะสู่เจ้านั้นจะยังไม่มีอีหม่านที่สมบูรณ์หรอกนบีบอกหมายความว่าอีหม่านของเขาจะสมบูรณ์ไม่ได้ฮัตตาจนกระทั่งว่าอีหม่านของเขาเนี่ยจะสมบูรณ์ได้นั้นยูฮิบบะลิอาคีฮิhingga kasihlah ia
iyoอาฮัดุกุมเนี่ยจนกระทั่งว่าเขานะจะรักลิอาคีฮิบากิซาดารอยซาดารออาฮัดิกุมจนกระทั่งว่าเขานั้นจะรักให้แก่พี่น้องของเขาคนหนึ่งจากสู่เจ้านั้นจะยังไม่มีอีหม่านที่สมบูรณ์จนกระทั่งว่าเขานั้นจะรักให้แก่พี่น้องของเขามาอยู่ให้บุญนับสิมานี่คือมะปูนของอยู่ให้บุอากันบารังอยู่ให้บุyang kasih la iyo ahadukumนะayu hibbuhu lah li nafsi bagi diri ahadikumจนกระทั่งว่าเขานั้นจะรักให้แก่พี่น้องของเขาสิ่งที่เขารักนะสิ่งที่เขารักสิ่งนั้นที่จะให้ได้รับแก่ตัวเขาเองหมายความว่าสิ่งใดก็ตามที่เขารักอยากที่จะได้สิ่งนั้นแหละเขานั้นก็ต้องรักนะที่อยากจะให้ได้กับพี่น้องเขาเหมือนกันยกตัวอย่างว่าเราอยากได้บ้านเราอยากได้บ้านใช่ไหมบ้านนั้นคือเป็นสิ่งที่เรารักเราอยากจะได้ทีนี้นบีบอกว่าเราเนี่ยจะยังไม่มีอีหม่านที่สมบูรณ์ตราบใดที่เรานั้นยังไม่รักบ้านนั้นให้แก่พี่น้องของเราเมื่อไหร่ที่เรารักบ้านเราอยากให้พี่น้องของเรามีบ้านเหมือนอย่างที่เรามีนั่นแหละเมื่อนั้นแหละเราถึงจะมีอีหม่านที่สมบูรณ์วันนี้เรามีกินวันนี้เรามีจ่ายวันนี้เรามีสุขสบายเราต้องเป็นห่วงพี่น้องนะเราต้องเป็นห่วงพี่น้องอยากที่จะให้พี่น้องได้รับมันอย่างกับเราไม่ใช่ว่าฉันทำการค้าขายใครที่ค้าขายเหมือนฉันอยากให้มันเจ๊งกันทั้งหมดไปเลยเราเปิดร้านอยู่ในหมู่บ้านของเราสมมติว่านะเราเปิดร้านอยู่ก็มีเพื่อนมาเปิดตามเรา5 ร้านเราก็ดูเช็คทุกวันแหละไอ้4 ร้านเนี่ยเจ๊งจิบหายไปก็วายวอดหมดไอ้ลูกค้าจะเข้ามันเราปลูกแตงโมคนอื่นปลูกหลังขอให้นอนกินในชาติก็มันอย่ามันค่ายได้มันขโมยมันขโมยไหวให้เราคนเดียวใครจ่ายปลูกมันกูกินคนเดียวค่ายคนเดียวมันดันมาปลูกมันกูด่าค่อยตายหมดอันนี้เขาเรียกว่าอีหม่านยังไม่สมบูรณ์นะเพราะยังไม่รักยังไม่รักที่จะให้ได้รับแก่พี่น้องของเขาสิ่งที่เขารักที่จะให้ได้แก่ตัวของเขาbaikคนยิงนี่อีมานมาทีนะอีมานไม่สมบูรณ์นะยกตัวอย่างว่าคนยิงมันหลักบังมันหลักบังถึงกันเบอร์ไม่มากคนอื่นเบอร์เขาไม่บ้างนะแม่ไม้คนอื่นบอกเขาไม่บ้างเขาอยู่คนเดียวถึงก็ขอเขาจะได้มาจีบบ้างเราถึงเราวิบนั่นแสดงว่าอีมานไม่สมบูรณ์เลยกันนะยังไม่รักที่นะสิ่งที่รักให้กับตัวเองนะรักให้ได้กับเพื่อนนะไม่รักที่แสดงว่าคนหญิงอีมานสมบูรณ์ยากจังกันนะคิดตรงนี้ไม่พลาดล่ะไม่พลาดล่ะจริงเลยไม่ได้ของเราหลักไม่รู้หลักตัวเองว่าหลักบ้างหรือคิดไอ้ดีนะก็ว่าไม่รู้หลักตัวเองว่าหลักบ้างไม่ถูกด่าไปเดียวالثالث أي الحديث الثالث عن أنس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي นบีได้กล่าวว่าซ้ำเลยนะมุตตะฟะกุนอะลัยฮะฮาดิษมุตตะฟะกุนอะลัยขณะยานะกล่าวอิบนุศศอลาห์วะฮาซากัดyu'addu minas suhbi an mumtani'i wa laysa kadzalika id ma'nahu la yakmalu imanu ahadikum hatta yuhibba li akhihi fil islam ma yuhibbu nafsihi wal qiyamu bidzalika babun fil amri bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkari ini satu bab pada menyatakan al-amri menyuruh bil ma'ruf dengan kebajikan การสั่งใช้ให้กระทำในสิ่งที่เป็นมะรูฟสิ่งที่เป็นความดีวันนะยีdan
laranganและก็การห้ามanil munkari dari perkara yang diingkar oleh syarak.การหักห้ามการห้ามปรามจากสิ่งที่ว่าสยะปฏิเสธ Qala Allah Ta'ala telah berfirman oleh Allah Ta'ala Allah Ta'ala ได้กล่าวว่าวันตะกุมมินกุมอุมมะตุยะดอูนะอิลัลค็อยริวะยะมุรูนะบิลมะอรูฟวะยันฮาวนะอานิลมุนกะริวะอูลาอิกะฮุมุลมุฟลิฮูนอันนี้อยู่ในซูเราะห์อาลีอิมรอนอายะที่104นะอัลลอฮฺตรัสได้กล่าววันตะกุนdan hendak adaและจงให้มีขึ้นมามิงกุม daripada kamu จากสู่เจ้านะจงให้มีขึ้นมาอุมมะตุน satu umat กลุ่มชนหนึ่งจงให้มีขึ้นมาจากสู่เจ้าเนี่ยกลุ่มชนหนึ่งยะดอูนะยังmenyeru oleh mereka itu ummah ซึ่งที่ว่ากลุ่มชนนั้นเขานั้นทำการเรียกร้องเรียกร้องมนุษย์อิลัลค็อยริkepada kebajikan ไปยังความดีกลุ่มชนที่ว่าเรียกร้องมนุษย์ไปสู่ความดีนะจงให้มีขึ้นมาในหมู่พวกเรานี่แหละวะยะมุรูนะdan menyeru oleh mereka itu ummah และกลุ่มชนที่เขานั้นสั่งใช้bin ma'ruf dengan perkara yang ma'ruf สั่งใช้ให้ปฏิบัติความดีwa yanhauna dan melarang oleh mereka itu ummatun และกลุ่มชนที่เขานั้นห้ามปรามanil munkari daripada perkara yang mungkar สิ่งของที่ชะเราะห์ให้การปฏิเสธจงให้มีขึ้นมาข้างในบอกว่าอิลัลค็อยริอุมมะตุยะดอูนะอิลัลค็อยริกุลลุมายุรกบุฟีมาอัลค็อยรุก็คือกุลลุมายุรกบุฟีมาความดีนั้นก็คือทุกสิ่งที่ว่าเขานั้นมีความอยากได้มีความต้องการมีความปรารถนาในสิ่งนั้นมีนั้นอับอานจากการกระทำก็ดีอันฮัสนะที่การกระทำที่สวยงามการกระทำที่ดีวะกีละกินายะตุนอันิลอิสลามแต่บางอุลามะบอกว่าคำว่าอิลัลค็อยรีเนี่ยเป็นคำกินายะมาจากคำว่าอิสลามหมายความว่ายะดอูนะอิลัลอิสลามกลุ่มชนที่เขาเรียกร้องมนุษย์ไปสู่อันอิสลามต้องให้มีขึ้นมาbaik wa ulaika dan beberapa mereka ituและสำหรับพวกเขานั่นแหละอุมมะตุนนั่นแหละฮุมุลมุฟลิฮูน mereka itulahอัลมุฟลิฮูน yang dapat kemenangan พวกเขาเหล่านั้นแหละคือกลุ่มชนที่จะได้รับความสำเร็จพวกเขาเหล่านั้นแหละฮุมุลมุฟลิฮูนคือกลุ่มชนที่จะได้รับความสำเร็จข้างในบอกว่าไออันนาจูนะอัลฟาอิซูนะnajwan minan nari wa fazu bin jannah ya naju minan nar wa fazu bin jannah พวกเขานั้นก็เป็นกลุ่มชนที่ได้รับความสำเร็จได้รับความปลอดภัยจากนรกแล้วก็ได้รับความสำเร็จด้วยกับสวงสวรรค์baik wa qala ta'ala dan telah berfirmanlah ya Allah Ta'ala kuntum khaira ummatin ukhriyat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari Allah Ta'alaได้กล่าวว่าkuntum adalah kamu itu พวกท่านทั้งหลายเนี่ยท่านบอกว่ายาอุมมะตะมุฮัมมัดฟีอิลมิลลาห์โอ้อุมมะของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่อยู่ในอิลมูของอัลเลาะห์ตะอาลาอยู่ในตะลุอิลมูของอัลเลาะห์ตะอาลาว่าใครบ้างพวกท่านทั้งหลายเนี่ยค่อยเราอุมมะสบายอุมมะเป็นอุมมะที่ประเสริฐที่สุดเป็นอุมมะที่เลอเลิศที่สุดเป็นค่อยรุอุมมะเป็นประชาชาติที่ประเสริฐที่เลอเลิศอุคริยัตลินนัสdikeruatkan akan dia akan ummah ซึ่งที่ว่าพวกเขาเหล่านั้นถูกทำให้ออกมาถูกให้ปรากฏมาลินนาสิuntuk manusia เพื่อมนุษยชาติเพื่อมนุษยชาติถูกปรากฏมาเพื่อมนุษยชาติข้างในบอกว่าวะบัยยนะวะจฮะชะรอฟิฮีและอัลลอฮฺตะอาลานั้นได้ชี้แจงถึงหนทางของการมีเกียรติของอุมมัตของท่านนบี
นะอาลัลอุมะมินมาดีบนอุมมัตที่ได้ผ่านพ้นมานะอัลลอฮฺตะอาลาได้ทำการชี้แจงหนทางของความมีเกียรติของอุมมัตของท่านนบีเนี่ยที่มีต่อบรรดาอุมมัตยุคก่อนๆบิเกาลีบายนะบิเกาลีอัลลอฮฺตะอาลาชี้แจงนะด้วยกับคำพูดของอัลลอฮฺตะอาลาที่ว่าตะมูรูนบิลมะรูฟนะตะมูรูนบิลมะรูฟนะkamu menyuruh bil ma'ruf dengan kebajikan wa tanhauna dan kamu melarangkan anil munkari daripada perkara yang mungkar หมายความว่าพวกท่านทั้งหลายนะเป็นอุมมัตเป็นประชาชาติที่ประเสริฐเลอเลิศกว่าอุมมัตก่อนๆนั้นสาเหตุเพราะพวกท่านทั้งหลายนั้นสั่งใช้ให้ผู้อื่นปฏิบัติความดีและหักห้ามผู้อื่นจากการปฏิบัติความชั่วนั่นแหละคือเงื่อนไขนั่นแหละคือวัจญะของความมีเกียรติของพวกท่านต่ออุมมัตยุคก่อนๆแสดงว่าถ้าว่าเราไม่ทำงานนี้แต่ว่าบอกถ้าว่าเราไม่ทำงานนี้เราไม่ทำงานเรียกเรามนุษย์ไปสู่อัลลอฮ์เราไม่ห้ามปรามนุษย์จากการทำความชั่วเราก็ไม่ได้มีเกียรติไม่ได้มีเกียรติไปกว่าอุมมัตยุคก่อนๆเพราะถ้าจะเทียบในอุมมัตยุคก่อนอิบาดะห์เยอะกว่าเราอุมมัตยุคก่อนอัลลอฮ์บอกบัตรซิกเก็ตแต่200 ปีอุมมัตของนบีซอลิห์นั่งซิกเก็ตแต่200 ปีจนทั้งว่าหญ้าพันหัวหญ้าพันตัวมาแล้วด้วยความนานหญ้าขึ้นพันไอเราหญ้ายังไม่ทันได้งอกไปแล้วลุกขึ้นแล้วหญ้าไม่ทันได้งอกทีจะของลุกขึ้นยืนแล้วนู่นหญ้าพันหัวได้ยังนั่งสเก็ตอยู่เลยจะบอกถึงความนานการทำอิบาดะห์ของพวกเราพวกเรานี่นิดเดียวนิดเดียวเวลาน้อยแต่ว่าอัลลอฮฺตะอาลาก็ยังบอกว่าเรานี่มีเกียรติมากกว่าอุมมัตยุคก่อนทีนี้หนทางของการมีเกียรติก็คือนั่นเลยการที่เรานั้นตะมูรูนบิลมะรูฟวะตันฮาวนะอานิลมุนกัรแต่ตะมูรูนี่มันก็กินกว้างนะมันก็ไม่ใช่ว่าเฉพาะกลุ่มหนึ่งกลุ่มใดใช่ไหมล่ะการเรียนการสอนนี่มันเข้าในคำว่าตะมูรูนบิลมะรูฟใช่ไหมการที่เราออกไปในทางของอัลลอฮฺตะอาลาดะวะไปเรียกร้องมนุษย์ตามอันนี้ก็เข้านี้เหมือนกันก็เท่านี้เหมือนกันก็คือว่าสุดแล้วแต่นะเรามีความสามารถด้านไหนก็ให้เราทำด้านนั้นแหละเพราะว่ามันต้องแบ่งงานกันทำแบ่งงานกันทำถ้าว่าเราไม่แบ่งงานกันมันก็ไม่ได้เราบวกกันไปไม่ได้ยกตัวอย่างว่าทุกคนจะเปิดร้านซ่อมรถหมดเลยไม่มีคนทำงานอื่นเลยใช่ไหมต้องการที่จะเอาเงินก็ทำอยู่อย่างเดียวทุกคนทำตัวอย่างเดียวหมดก็อยู่ไม่ได้นี่ก็เหมือนกันนะเราอัลลอฮฺตะอาลาให้อ่านหนังสือออกก็เรียกร้องมนุษย์ด้วยการสอนหนังสือหรือว่าถ้าว่าเราอ่านหนังสือไม่ออกแต่เรามีความสามารถด้านอื่นก็เราไปด้านอื่นหลังเรียกร้องมนุษย์หลังเอาแบบที่เรามีความสามารถแบบที่เรามีความชำนาญไปกันแต่ถ้าว่าเราเอาได้ทุกอย่างเอาได้ทุกระบบก็ดีนะแต่ว่ามันจะทำไม่ได้นะเพราะว่าถ้าเราไม่อยู่ตรงนี้คนอื่นไม่มีใครมาแทนก็จบแล้วไปไม่ได้แล้วก็ต้องเฝ้าตรงนี้เหมือนกันละเฝ้าตรงนี้เหมือนกันละbaikเขาบอกว่าฟามันตะฮักก็ฟีมันดังนั้นบุคคลใดก็ตามที่ตะฮักกุกที่มีความแน่นแฟ้นแล้วฟีมันดังนั้นบุคคลใดก็ตามที่ว่าแน่นแฟ้นแล้วในตัวของเขาเนี่ยฮาซันวัสฟุอุลอินิสิฟัตสิฟัตเนี่ยแน่นแฟ้นแล้วปรากฏขึ้นแล้วในตัวของเขาเนี่ยก็คือว่าการตะมูรูนบิลมะรูฟวะตันฮาวนะอานิลมุนกัรมีแล้วในตัวของเขาชัดเจนแล้วในตัวของเขาเนี่ยฟาฮัวมากอยะตุยะตุมันเนี่ยมินอัฟฎอลิอุมมะเขาคนนั้นแหละคืออะไรอุมมัตที่ประเสริฐที่สุดเขาคนนั้นแหละคือส่วนหนึ่งจากอุมมัตที่ประเสริฐที่สุดแล้วแสดงว่าถ้าว่ายังไม่ตะฮักกุกสิฟัตนี้ในตัวของเขาก็ยังไม่ใช่มินอัฟฎอลิอุมมะbaik wa qala ta'ala dan telah berfirman ya Allah Ta'ala khudhil afwa wa'mur bil 'urfi wa a'rid 'anil jahilin Allah Ta'ala kata khudhil afwa dan ambil olehmu ya Muhammad Muhammad เจ้าจงเอาอัลอัฟวะakan akan maaf ท่านจงเอาการอภัยข้างในมีไหมกุลิลอัฟวะมุรบิลอุรไม่มีวะมุรบิลมะรูฟdan suruh olehmu ya Muhammad bil urfi และเจ้าจง
ใช้นะให้อุรฟีนะให้ปฏิบัติความดีwa a'rid dan paling olehmuและเจ้าจงผินห่างออกanin jahilin daripada segala orang yang jahil จากบรรดาผู้ที่โง่เขาจากบรรดาผู้ที่โง่เขาจงยึดเอาการอภัยโทษใครที่มาทำผิดกับเจ้าใครที่มาสร้างความเดือดร้อนให้แก่เจ้าเจ้าจงมาอภัยและจงใช้มนุษย์ไปสู่การปฏิบัติความดีและจงผินหันออกจากผู้ที่โง่เขาอย่าไปโต้เถียงกับเขาอย่าไปใส่ปากกับเขาเรียกร้องเขาแล้วเขาไม่ฟังเขาอย่าเห็นใส่ก็อย่าไปสนใจพินหลังให้พินหลังให้อย่าไปสนใจเขาวะกาละตะอาลาวัลมุมินูนวัลมุมินาตบะดุฮุมเอาลิยาอุบะยะมูรูนบิลมะรูฟวะยันฮาวนะอานิลมุนกัรสำหรับบรรดาคนมุมินที่เป็นชายวันมุมินาตคนมุมินที่เป็นหญิงบะดุฮุมส่วนหนึ่งจากพวกเขาเนี่ยเอาลิยาอุบะเดนkawan bagi setengah เป็นอะไรเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนของอีกส่วนหนึ่งจากพวกเขาเป็นเพื่อนซึ่งกันและกันเป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนบ้านกันเป็นมิตรกันเป็นญาติกันเป็นคนรักกันยะมูรูนบิลมะรูฟซึ่งที่พวกเขานั้นสั่งใช้ให้ปฏิบัติความดีวะยันฮาวนะอานิลมุนกัรพวกเขานั้นห้ามปรามจากการจากสิ่งที่มุนกัรوقال تعالى والله أعلم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم إنا نستودعك ما علمتنا فارده إلينا عند حاجتنا إليه ولا تستنسنا يا رب العالمين الحمد لله رب العالمين